ไปหน่อยดิโอ้โหคนมาสายเฮ้ยผมมาที่สองไงผมมาคนที่สองความเท่าเทียมมาอยู่ตรงไหนความเท่าเทียมอยู่ตรงไหนโอ้ดังเลยรถตู้ชื่อช่องอะไรครับบอกสิอ้าวช่องมึงอ่ะใช้กล้องพี่นะช่องอะไรสวัสดีครับช่องอะไรบ้าฮะช่องอะไรเอาเลยเหรอสวัสดีครับผมผมไม่อยากนะบ้าผมใกล้มันถ่ายเลยวะถ่ายคนนี่ถ่ายวิดีโอเลยป่ะใช่เอาอีกแล้วสักพักเดี๋ยวแอคถ่ายกูเป็นดาราไหนโหลปาตีนไหนน่ะมันดูเวงวังฮัลโหลปาตีนเฮ้ยบอกเรือมารับดิพี่นั่งปาตีนโคตรเยอะเลยอ่ะจ้างเขามาเก็บเรือเนาะลงไปทะเลไปเองเงียวะเลยมาเยอะเลยไกลอ่ะไม่ใช่ภาพนิ่งบ้านหมาจัดเลยบางปูมีปูขายเลี้ยวเข้ามานะคุณขายหมูเลยอ่ะเลี้ยวเข้ามายิ้มเลยมีชาพี่เด็กข้าวขนาดนี้เลยเหรอวะ2 คันนี้ลูกตาดำเดือดพี่ถ่ายบ้างเหรอได้ไหมพี่เนี่ยได้เอาเลยเนี่ย40 วิมี2 แถวได้อยู่บอกว่ามี 2 แถวเนี่ยเต้นตรงนี้เลยเตรียมถ่ายเลยอ่ะเร็วดิเนี่ยเดี๋ยวไปติดเขียวแล้วเรา
ด้วยเดี๋ยว วิดีโอพี่ ปวดแล้วผมไม่ได้สปอนเซอร์ให้นะเว้ย สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ในการเดินทางครั้งนี้ครับแป๊บสิ ทำเลยเขาทำอะไรอยู่ น้องผู้น่าสงสารที่นอนไม่พอ เป็นตายเลย ต้องใส่เพลงให้มันไหมต้องใส่เพลงไหมเพลงแบบฝันๆ ยาว ยาว